แป้งขนมปังนะคะ2 ถ้วยตวงครึ่งใครไม่มีแป้งขนมปังใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือประมาณ1 ช้อนชาใส่ลงไป คนให้เกลือกับแป้งเข้ากันก่อนเสร็จแล้วใส่น้ำค่ะน้ำปกติเนี่ยแหละค่ะน้ำอุณหภูมิห้องปกตินะแล้วเราก็นวดนะคะนวดจนเขาเป็นก้อนเท่านั้นเองนวดให้แป้งพอเข้ากันแบบนี้นะคะน้ำนะคะใช้185 ml นะแป้งที่เราได้แบบนี้นะคะเราก็จะใส่ถุงพลาสติกก็ได้หรือว่าห่อพลาสติกก็ได้นะคะวางไว้แบบนี้คือไม่จำเป็นต้องนวดให้เนียนมากนวดให้แป้งเข้ากันก็พอวางไว้แบบนี้ ทิ้งแป้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะตัวนี้จะต้องการพักแป้งเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่ามันจะทำให้แป้งเนี่ยคลายตัวและยืดหยุ่นได้ดี1 ชั่วโมงแล้วมาเจอกันค่ะเราพักแป้งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะโรยแป้งนิดนึงให้ดูว่าแป้งเขาจะมีความยืดหยุ่นเวลาเราพักแป้งเสร็จแล้วเขาจะยืดหยุ่นได้แบบนี้ค่ะถ้าเราไม่พักแป้งนะเราจะไม่ได้ยืดหยุ่นขนาดนี้แบ่งแป้งออกเป็น2 ก้อนนะคะเท่าๆกันแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆให้แน่นๆหน่อยแน่นๆเลยนะคือแบบคลึงให้มันแน่นๆเลยนะแบบนี้เราจะได้เนื้อเนียนๆนะคะเราก็พักต่ออีกนิดนึงในระหว่างที่เราทำตัวนี้มีนาใช้มาการีนนะมาการีนอุณหภูมิห้องแต่ว่าไม่เหลวใครจะใช้เนยก็ได้อุณหภูมิห้อง200 กรัมค่ะเดี๋ยวเราจะปั้นให้เขาเป็นก้อนกลมๆต้องปั้นให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นี่มาการีนนะคะใครจะใช้เนยก็ได้เนยที่ไม่เย็นแต่ว่าไม่เหลวสามารถปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ได้นี่แบบนี้นะคะ200 กรัมแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนระหว่างนี้เราก็จะเอาแป้งเนี่ยค่ะที่เราไอ้นี่ไว้เมื่อกี้มาแผ่เราก็โรยแป้งไปด้วยนะนี่เราก็โรยแป้งแบบนี้ไปด้วยเราก็มาแผ่ค่ะเนี่ยเขามีความยาวประมาณ1 ฝ่ามือนะเราก็วางไว้ก่อนแล้วก็เอาอีกก้อนนึงนะคะมาตัวนี้เราต้องพักแป้งบ่อยค่ะเพราะเราจะให้แป้งเนี่ยเขาคลายตัวแล้วมีความยืดหยุ่นใช้แป้งขนมปังจะดีที่สุดนะคะแป้งขนมปังเขาจะมีกลูเตนคืออะไรกลูเตนก็คือในความคิดของมีนานะอธิบายแบบบ้านๆเลยนะกลูเตนในขนมปังมันคือกลูเตนมันจะช่วยให้ขนมปังนี่ยืดได้ยืดหดได้เพราะฉะนั้นแป้งขนมปังเนี่ยเหมาะกับการทำตัวนี้มากที่สุดแป้งจะสามารถยืดหยุ่นได้ดีจบแล้วเจ้าตัวหลักวิชาการมีแค่นี้ค่ะมากกว่านี้ไม่มีแล้วไม่มีแป้งไอ้นี่ไม่มีแป้งขนมปังใช้แป้งอะไรได้คะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้ค่ะเราก็เอาก้อนนี้ค่ะมาวางแบบนี้แล้วก็กดมันลงไปแบบนี้ก่อนนะเอาตัวนี้นะคะมาวางทับลงไปแต่ว่าวงมันจะต้องเท่ากันไงนี่ไงวงเท่ากันใช่ไหมแล้วก็กดค่ะกดปิดให้สนิทคราวนี้เราจะมารีดค่ะให้ตีเนยให้มันออกมาเป็นข้างๆก่อนเห็นไหมเราจะใช้วิธีการตีเนยออกเป็นข้างๆก่อนค่ะไม่ต้องกลัวค่ะกดให้ดีถ้าเนยมันปิ้นออกมาก็ไม่เป็นไรแต่ว่ากดให้มันดีๆเนยมันจะไม่ปิ้นออกมาแหละเนี่ยเราก็เน้นถ้าติดโรยแป้งค่ะโรยแป้งไปเยอะๆเราจะรีดให้เป็นแผ่นกลมๆใหญ่ๆเลยนะหรือว่าเหลี่ยมๆใหญ่ๆก็ได้ระหว่างนี้มีนาก็กลับแป้งแล้วก็เก็บตะเข็บให้มันดีๆแล้วก็ค่อยๆกดค่ะ
รีดให้บางหน่อยเวลากับแป้งนะมีนาจะสอนเอาแขนเราเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวช่วยพยุงเอาไว้แบบนี้มันจะได้ไม่ไอ้นี่เขาจะไม่ไอ้นี่เลยเขาจะไม่ขาดเลยเป็นแบบว่าใหญ่ๆหน่อยแล้วเราก็พับเขาแบบนี้ตรงนี้เราจะดึงนะดึงขึ้นมาให้เป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะตรงเนี้ยเราก็จะดึงค่ะจะดึงได้เราก็จะดึงแบบว่าให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวดึงเลยแป้งพวกเนี้ยอย่าไปกลัวเขาค่ะเนี่ยเราดึงแบบนี้ให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมแบบนี้พวกนี้มันดึงได้ขาดก็ช่างมันถ้าเนยมันปิ้นนะคะตักเนยที่ปิ้นน่ะมาแปะไว้ตรงนี้นะตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะแล้วก็ทำไว้แบบนี้แล้วก็ถ้าใครสมมติว่ามันแฉะมันปิ้นมากก็โรยแป้งไปหน่อยนึงเสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้ค่ะแบบนี้เสร็จเราก็รีดเขาหน่อยนึงตรงนี้นะให้มันเป็นแบบให้มันเป็นสี่เหลี่ยมให้มันเท่ากันอ่ะเห็นไหมเริ่มแตกแล้วแล้วเราก็จับทบมาครึ่งนึงค่ะแบบนี้ส่วนตรงนี้เราก็อันนี้มันจะเป็นแบบนี้จะจับทบมาแบบนี้ดูนะนี่ค่ะกดได้ค่ะแบบนี้เสร็จแล้วโรยแป้งนิดนึงก่อนก็ได้หรือจะไม่โรยก็ได้เสร็จแล้วเราก็พับแบบนี้เราจะได้แผ่นเป็นแบบนี้ใส่ถุงนะคะพักไว้อุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะ1 ชั่วโมงทำไมต้องพักมันต้องพักค่ะมันเป็นสูตรเขาไม่พักแล้วเดี๋ยวมันไม่ขึ้นชั้นแต่ว่าถ้าใครจะเอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้ใช้เป็นเนยไงเนยก็เอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้ใครใช้เนยนะคะมีนาแนะนำให้ใช้เนยที่เอาไว้ทำพายชั้นโดยตรงเขาจะมีขายนะตามร้านเบเกอรี่หรือว่าตามห้างเนี่ยค่ะเพราะว่าเนยพวกนั้นเขาจะไม่ละลายแล้วเขาจะรีดง่ายตามนี้นะหรือจะลองใช้เนยธรรมดาก็ได้ค่ะ1 ชั่วโมงเดี๋ยวมาเจอกันโรยแป้งก่อนนะคะเพราะว่าเขาจะได้ไม่ติดแล้วก็จะรีดแป้งค่ะกดก่อนนะนี่นะคะพอเราได้แล้วก็พับค่ะพับแบบนี้พับเป็น3ในระหว่างที่เราพับนะมันก็จะแบบมีเนยปิ้นมาเราก็รีดเขาค่ะรีดให้มันไม่มีฟองอากาศเผื่อมันมีฟองอากาศอยู่ข้างในนะคะเราก็รีดแล้วก็ตัวนี้เอามาทบเข้าไว้จะได้ยาวๆเราจะตัดปลายทิ้งค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เป็นชั้นเราจะเอาไปทำอะไรก็ได้ตัวนี้นะตามนี้แล้วก็เราก็จะกะว่าเราจะทำทั้งหมดกี่ชิ้นดีมีนาก็กะแค่ให้เขาเป็นไอเนี่ยให้เท่ากับไอตัวที่ตัดแป้งอย่างเงี้ยมีนากะแบบนี้เลยนะจุ่มแป้งหน่อยนึงแล้วก็ตัดนี่ที่ตัดแป้งแล้วก็ตัดเลยค่ะมีนากะแบบนี้นะเห็นปะอย่างนี้นะได้แล้วค่ะตัวนี้ใครยังไม่ทำพักไว้แบบนี้ค่ะพักไว้ก็คือหากระดาษไขวางซ้อนๆพักไว้แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นแต่ว่าถ้าใครจะทำเลยแบบมีนาอุ่นเตาอบที่ไฟ180 องศานะคะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมหรือจะเปิดพัดลมก็ได้อบแบบเปิดพัดลมก็ได้ก็เอามาตัวหนึ่งโรยแป้งนิดนึงนิดเดียวคุณมีนานิดเดียวค่ะนี่นะคะแล้วเราก็รีดหน่อยนึงอยากใส่ไส้อะไรใส่ค่ะแต่มีนาไม่ได้ใส่
หรือจะใส่ดีเอาอย่างเงี้ยจะทำแบบเนี้ยก็ตรงนี้จะใครอยากใส่เป็นใส่ไส้อะไรก็ใส่นะ แล้วก็ตัดตรงนี้ออกมันจะได้เป็นชั้นเข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวตัดให้ดูก็ได้อะตัวนี้จะใส่ไส้ให้ดูให้ชีสแล้วเราก็ปิดก็ได้แบบนี้นะแต่ว่าอีกอันอื่นมีนาทำไม่ใส่ไส้นะอันอื่นก็คือมีนาก็เอามารีดเลยค่ะก็คือโรยแป้งนิดนึงเดี๋ยวเผื่อเขาติดไงก็รีดให้มันบางแค่นี้ค่ะแล้วก็ไปวางบนถาดได้เลยเดี๋ยวเราทาไข่แดงนะคะไข่แดงเนี่ยแหละผสมน้ำนิดเดียวเพราะว่าตัวนี้อยากได้สีเข้มอีโกเนี่ยนะคะกรีดเป็นเส้นแต่กรีดแค่ครึ่งเดียวนะครึ่งเดียวของแป้งนะแบบนี้นี่ค่ะมีนากรีดไม่ขาดนะมีนากรีดแค่แบบลงน้ำหนักไปแค่ครึ่งเดียวของแป้งเดี๋ยวเราเอาไปอบนะคะอบแล้วนะคะ15 นาทีค่ะนี่ค่ะใส่ไส้ไก่เข้าไปนี่คือพายไก่เลยค่ะอย่าลืมนะคะมีนาฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะไปแล้วค่ะก็อร่อยอ่ะก็จริงๆก็จริงๆมันหยุดไม่ได้นี่ค่ะ